อนนี้ก็ใกล้เข้าวันสุนทรภู่มากๆแล้วนะคะใครที่กำลังหารูปง่ายๆไปทำใบงานวาดรูปส่งคุณครูลองเอานางเงือกของนิชชี่ไปวาดตามกันดูนะวาดไม่ยากและทุกคนจะทำออกมาสวยแน่นอนค่ะนิชชี่คอนเฟิร์มนอกจากจะได้เรียนรู้วิธีวาดแล้วนะคะก็ยังสอนลงสีแล้วก็การเลือกใช้สีในแต่ละจุดด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานผิวงานหน้าหรือว่าหางของนางเงือกที่แบบอยากให้ดูแบบเหลื่อมๆอะไรแบบนี้นะคะซึ่งไม่ได้ยากเกินไปถ้าใครลงตามได้สวยแน่นอนค่ะลองไปทำดูนะ
อยากให้นิชชี่วาดรูปอะไรนะคะหรือสอนลงสีแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะบ๊ายบายค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนางเงือกคลิปนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปบ๊ายบายค่ะทุกคน